หลังจากที่ลุ้นมากกับการถอยรถวันนี้เรามาออกอีเวนต์กันนะคะแถวค่ายบางกุ้งสมุทรสงครามค่ะเป็นงานเปิดรีสอร์ทนะคะเปิดรีสอร์ทมีคาเฟ่วันนี้เปิดคาเฟ่นะคะมาเที่ยวได้นะคะคาเฟ่สวยๆใกล้วัดบางกุ้งสมุทรสงครามค่ะกินแมงแกงน้องอันนี้ไม่สบายปัจจัยไม่สบายใช่ไปหาหมอฉีดยามา5 เข็มตอนแรกก็อยู่หรือเดินหน้าที่ทำงานคะเห็นหน้าเห็นอ๋อเลยเอาไหมเอาย่างของมือเดี๋ยวเห็นคนยันเลยเนาะเอาบึ๊บอ๋อถอยยังไม่ได้เอ้ยจับไม่ได้เลยโอเคเอาแล้วเตะมาแล้วจัดพวงก็ดีนะเผื่อยกไป
กินวันนี้อาจจะต้องเดินไปเสิร์ฟแขกด้วยนะคะ ใจแม่ไฟ ทะลุอกฉันอะไรล่ะเมื่อมีลูกสองรุ่นมากเลยเดี๋ยวเทหกหกมาแล้วหกมาแล้วน้องกิมเฮงดังมากเลยนะตอนนี้ลูกค้าจองก๋วยเตี๋ยวแล้วต้องบอกว่าขอเป็นน้องกิมเฮง